สวัสดีค่ะอีสานอินอเมริกาค่ะวันนี้เขาจะมาเฮ็ดผัดกะเพราขาหมูพะโล้นะคะ ตอนนี้เขาก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้เอาลงไปนะคะพี่น้องหลายคนก็สิเฮ็ดเป็นอยู่ดอกค่ะเพราะว่าผัดกะเพราเนาะ chili and garlic ใส่ลงไปค่ะผัดให้มันหอมๆนะคะเนาะเมนูผัดกะเพรานี่เป็นที่ยังกินกับเบื่อค่ะผัดไปค่ะให้กระเทียมกับพริกมันหอมๆนะคะเนาะพริกมันเป็นพริกเขียวนะคะเนาะมือเพราะว่าพริกแดงมันมีอยู่ตลาดนี่แต่พริกเขียวมันมาเป็นรอดๆนะผัดพริกให้มันหอมนะคะกับกระเทียมพอมันเริ่มหอมแล้วทีนี้เขาก็ใส่หมูขาหมูพะโล้ที่เตรียมไว้นะคะใส่ลงไปอันนี้คือขาหมูพะโล้ที่หนูซื้อมาจากตลาดไทยหมูกวางนะคะใส่ลงไปเนื้อมาต้มอีกทีนึงเติมน้ำซุปลงไปหน่อยก็เดี๋ยวไม่ต้องปรุงหลายนะคะเพราะว่าขาหมูนี้มีรสชาติของมันอยู่แล้วเนาะขาหมูนี่เขามีรสชาติของเขาอยู่แล้วเดี๋ยวหนูคิดชิมทั้งวันว่าขาหมูนี่ที่มันมากนี่มันรสชาติแบบไหนซอสถั่วเหลืองค่ะซอสนะคะใส่ลงไปค่ะมันหวานแต่ว่ามันจืดเล็กน้อยนี่ก็น้ำปลาค่ะซีซอสใส่ลงไปด้วยออยสเตอร์ซอสนะคะหอยนางรมว้าวซีอิ๊วดำค่ะน้ำซุปพันนี้เข้ามาเติมเลยค่ะน้ำซุปหมูพะโล้ทั้งว่าน้ำเพลินหรอมันหวานจังเลยแบบมีลูกท่านในใส่น้ำตาลนะคะเดี๋ยวจะซิมก่อนที่นี่เป๊ะมากแซ่บอ่ะค่ะพี่น้องใส่ใบกะเพราลงไปยุ่งอเมริกาสิบ่มีใบกะเพราค่ะกระสีใส่เป็นไทยเบซิลเข้าไปแค่โหระพาไทยนะคะเพราะใบของเราใบกะเพราคือบาดเท่าที่หายาขานโบกันนี่เป็นโดนถึงเช่นนึงก็ใส่ใบโหระพาแค่ค่ะหอมเมื่อค่ะเป็นกับข้าวแทบานเท่ากับสีหอมตัวนี้เนาะแต่ว่าบะหมี่เท่ากับดัดแต่งค่ะเสร็จแล้วค่ะกะเพราขาหมูของเท่ากะเพราขาหมูพะโล้ค่ะปิดไฟเลยค่ะโยกโอเคค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะไปกินกันเลยค่ะหูจัดจานเนาะหน้าตาก็ถือว่ามากเลยค่ะจัดจานกันเลยค่ะมีเขาแล้ว
สวัสดีค่ะอีสานอเมริกาค่ะกลับมาพอกันอีกแล้วมื้อนี้เฮ็ดเมนูผัดกะเพราขาหมูพะโล้ค่ะตามคลิปที่ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมาค่ะมากินกันเลยหนูหิวแล้วหิวหลายค่ะเอ้านี่ค่ะเป็นตาแซ่บบ่มาค่ะมากินกันเลยว่าที่นี่มีพริกน้ำปลาน้ำค่ะหนูขออนุญาตเอาพริกน้ำปลาออกจักน้อยว่างไว้นี่เห็นอยู่ดอกเนาะมาค่ะผักกับมีซ้ำนี่ละค่ะแตงมากกับมากินอ่างคือเก่าละค่ะมือนี่ยังกินอ่างแต่กันตอนแรกว่าเสียไข่ดาวนะมันมีไข่พะโล้อยู่ในน้ำก็เลยโอ้สีหลายไข่โพดมาค่ะแซ่บเข้มข้นมากเลยขาหมูพะโล้มันก็แซ่บไปแล้วกับปรุงนิดหน่อยนี่บริใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะแซ่บถึงใจไข่พะโล้ชอบขนาดเปิดบ่เคยลองนะคะกะเพราขาหมูพะโล้แซ่บแซ่บมากแซ่บสุดขาหมูเปื่อยเผ็ดหอมแดงแข่งเขาเติมน้ำก่อนแซ่บมากค่ะเมนูเนี่ยลองเห็นบ้างนะคะสั่งน้ำร้านอาหารเพิ่นขนาดที่นี่มั้งหนูว่าคือยังสมัยก่อนหนูอยู่เมืองไทยหนูเคยสั่งกินอยู่เนี่ย
ข้าวเที่ยงค่ะตอนนี้นุกกินอยู่กับประมาณเที่ยงพอดีเปิดประตูไว้แมงวันจะขึ้นมามันเปิดประตูล่ะ เปิดมุ้งลวดอยู่ริมระเบียงจับค่ะเพิ่เปิดมุงเดือดเนี่ยบ่ได้แม่งมันเขามาเลยเผ็ดหอมแดงหนังมันเผ็ดหอมแดงขนาดเผ็ดเป็นหอมแดงมันก็แซ่บแบบเรียนทำได้ด้วยง่ายน้ำข้าวเดี๋ยวก็ได้กินเพราะว่าขาหมูเขาจะต้มมาสุกแล้วเนาะอิ่มนะคะพี่น้องลองเมือนะคะเมนูนี้ง่ายๆแซ่บๆจังไหนกะอยู่ดีมีแห้งทุกคนพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ